บุรีรัมย์นะคะในปีนี้นะคะก็มีการแข่งขันเรือค้าประเภทด้วยกันนะคะก็คือเรือไม้กอค่ะเรือไม้กอเป็นเรือไม้ขนาดใหญ่นะคะฝีพาย55ฝีพายนะคะชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชประเภทที่2เป็นเรือไม้ขอค่ะเป็นเรือขนาดกลางนะคะ40ฝีพายชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประเภทที่3เป็นเรือท้องถิ่นมีนักเรียนม 36 .5 ฝีพายนะคะชิง ที่ ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีโอเคนะเพราะว่าซึ่ง พี่ก็ ใน ได้บอก งาน โก แข่ง ก่อน ขัน ว่า เรือยาวประเพณีปีนี้นะคะก็มีการแข่งขันช้างว่ายน้ำอีกครั้งหนึ่งเช่นกันนะคะปีนี้เราก็มาร่วมชมร่วมเชียร์ร่วมเป็นกำลังใจให้กับช้างนะคะที่มาร่วมแข่งขันช้างว่ายน้ำนะคะไม่ว่าจะเป็นช้างจากจังหวัดสุรินทร์หรือช้างจากจังหวัดบุรีรัมย์ของเราเองนะคะก็ขอเชิญชวนผู้เชียร์ญาติพี่น้องได้ไปร่วมชมร่วมเชียร์ร่วมเป็นกำลังใจนะบนน้ำโพอำเภอสุดของเราค่ะ